ระวังเจ้านะพี่เลือดไหลเลยนะเฮ้ยโอ้โหใจเสียเลยปวดหูมากเลยมีใครเป็นอะไรไหมเนี่ยตัวตำรวจนะครับโอ้ยเลือดเต็มเลย